ดีครับวันนี้ผมได้ข่าวว่าที่อยุธยาพาร์คเนี่ยเขามีงานแสดงสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวจะแวบๆไปดูสักหน่อยว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไงนะครับน่าเดินไหมหรือว่ามีสัตว์อะไรแปลกๆที่ผมไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับวันนี้เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยเดี๋ยวผมสตาร์ทรถวอร์มเครื่องเรียบร้อยแล้วไปครับตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับอยุธยาพาร์คแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่าข้างในเขามีอะไรบ้างนะครับเดินดูนี่อยู่ลานจอดรถโอ้โหร้อนมากแดดเปรี้ยงเลยนะครับเดี๋ยวเรารีบเข้าร่มเดี๋ยวดูกันว่าข้างในเขาโชว์อะไรบ้างครับตอนนี้เรามาถึงข้างในแล้วนะครับนี่เรามาอยู่ที่งานเพชรฟันเฟส 2019 นะครับที่อยุธยาพาร์คตอนนี้เราก็มาถึงปลายแบงค์ดอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานว่ามีอะไรบ้างจากที่มองคร่าวๆก็เยอะอยู่นะครับเต็มเลยคนคึกคักเลยครับแอร์เย็นสบายมีหลากหลายเลยมีน้องแมวด้วยน้องแมวอยู่นู่นน้องแมวอยู่นู่นนะครับก็ตรงนี้มีหมานะครับมีสุนัขมีน้องหมาครับแล้วก็มีกล่องไว้รับบริจาคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างหลักๆมันก็จะมีเป็นโซนขายด้วยนะครับแล้วก็อีกโซนนึงก็คือเป็นโซนสำหรับแบบมาโชว์นะครับที่ผมดูแล้วมองส่งสายตาดูแล้วก็มีหลากหลายก็มีงูก็มีครับกลัวครับงานที่แล้วก็เจองูงานนี้ก็เจองูอีกแล้วนะครับเจอผู้งานผมกลัวครับครับผมขอบคุณครับตัวมันเริ่มเลยครับตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันบ้านงูยิ้มนะครับคนรักสัตว์จิตอาสานะครับงูตัวใหญ่มากเลยตัวมันเริ่มเลยครับใครที่ชอบก็ใครสายงูแวะมาดูนะครับตัวใหญ่มากแล้วก็อย่าลืมบริจาคด้วยนะครับเป็นงูนะครับใครที่ชื่นชอบก็แวะมาดูนะครับผมไปก่อนผมคนลุกแล้วก็มีนี่ครับมีตรงนี้มีป้อนนมหมูด้วยนี่เสร็จลุงต้องมาเสร็จลุงอ่ะนี่ป้อนนมหมูเสร็จลุงไม่น่าพลาดนะครับโหกินจนหลับเลยอ่ะพุงป่องเลยส่วนนู้นก็มีเต่ามีกระต่ายเสร็จลุงดูว่าละมาได้หนึ่งลูกป้อนนมหมู กินอ้วนเลยถ้าเราไปดูตรงอื่นต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับนี่เป็นอีกหนึ่งบูธนะครับเจอกันบ่อยครับเมืองทองก็เจอครับพองานเมืองแฟร์เราก็เจอกันนี่มาเจออีกแล้วครับถ้าสุนัขเจ้านี้โอเคเลยนะครับน่ารักทั้งนั้นเลยมันจำมั่มเลยครับมีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยอุ้ยเห็นแล้วถ้าไม่เลี้ยงไก่ผมสอยเลยนะเนี่ยน่ารักเนี่ยครับน่ารักมากเลยให้ดูนะครับเขาคุยนะครับเฮียก็ใจดีครับต่อรองได้ด้วยขายไม่แพงครับเบื่อและแกงได้เลยครับนะเห็นไหมครับ ต่อรองได้เลยเจ้านี้ผมการันตีเจอทุกงานเลยแล้วเราไปดูกวางเนี่ยครับดูกวางอันนี้เขาจะระเบิดด้วยไหนพ่นควันออกมาแล้วเราไปดูกวางครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงที่ผมอยากจะเลี้ยงมากเลยแต่ไม่มีตังค์ซื้อสึกจะแพงไปหน่อยผมได้แค่นี้ครับ20 บาทเสื้ออาหารเลี้ยงกวางสวยทีเดียวเชียวเห็นแล้วมันน่านะแบบมันกระเป๋าสั่นเลยแต่ตังค์ไม่พอนะครับเดี๋ยวไปดูอื่นต่อซิลกี้ครับซิลกี้อยู่มีคลองเล็กมีหลายตัวด้วยครับหลายสีสันนะครับก็จะมีทั้งเป็นขนซาตินด้วยนะครับมีขนซาตินแล้วก็ขนซิลกี้นะครับแต่จะง่วงแล้วหลับไปหมดแล้วอากาศเย็นด้วยครับแล้วใครว่างก็แวะมาดูครับอยู่อยุธยาพาร์คนะครับอยู่ติดร้านจอดรถเลยด้านหลังนะครับร้านของอยุธยาพาร์คครับเดี๋ยวไปเข้าร้านโลตัสนะครับรถติดมาเข้าร้านด้านหลัง
ด้านหลังมีที่จอดกว้างขวางผมจอดนู่นเลยครับสุดปูเลยใครว่างก็ลองมาดูกันนี่ครับพี่ก็จะมีป้อนอาหารด้วยนะครับดูเป็นเช้าก็เช้านะครับใครอยากป้อนอาหารสัตว์ก็ลองมาดูครับมีอะไรอีกไปดูกระต่ายกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูกระต่ายดูกระต่ายด้วยครับกระต่ายก็เยอะเลยครับอันนี้ป้อนอาหารได้นะครับก็มีอาหารขายอยู่เขาบอก20 บาทนะครับ3 ตะกร้า50เขาว่างั้นครับถ้าใครชอบก็มาดูนี่ก็เป็นปลาครับมีป้อนนมปลาคาร์ฟป้อนนมปลาคาร์ฟป้อนนมมันใหญ่เลยครับมาโซนนี้ก็เป็นอีกตัวที่ผมอยากเลี้ยงมากเลยนะครับตัวนี้น่ารักครับแต่ว่ามันจะซุกซนหน่อยโอเคครับดูเรื่อยๆมีป้อนนมด้วยนะครับแพะแกะ20 บาทขยับมาป้อนนะครับมีทั้งแพะทั้งแกะเลยในนี้นี่ครับน่ารักเลยครับซนด้วยครับสีสันน่ารักเชียวนี่นะครับมีคนกำลังป้อนเลยมีน้องเขากำลังป้อนนะครับกินพุงปิ้นเลยตอนนี้ผมมาหยุดอยู่ที่ข้อของเขาบอกว่าเป็นแกสบี้นะครับที่ผมเห็นอยู่ก็หลักๆก็จะมี2 สายพันธุ์นะก็เป็นแกสบี้นะครับแต่ที่เห็นอยู่ก็เป็นโคโลเนตกับพิโลเวียนครับไอตัวโคโลเนตก็จะมีขวัญที่กลางหัวนะครับส่วนพิโลเวียนก็จะมีขวัญที่ก้นเขามีนะครับผมจะเอายุ่งๆนะครับพิโลเวียนสมัยก่อนผมเคยเลี้ยงครับเมื่อนานมาแล้วประมาณ20 ปีเขามีนี่ครับ20 บาทจะประมาณนี้ครับงานก็คึกคักเชียวคนเยอะเลยครับคนก็ทยอยมาเรื่อยๆส่วนด้านหลังก็ไม่ต้องโกอดเลยครับมีร้านอาหารเต็มเลยนะครับร้านนู้นด้วยครับเทียบเลยครับยาวไปนู้นเลยครับส่วนมาโซนนี้เป็นตู้ปลาครับสวยเลยครับนะครับตู้ปลาเขาบอกว่าไม่ต้องถ่ายน้ำด้วยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อนะครับก่อนจะกลับบ้านนะครับเราเดินไปเดินมาครับเดินกันทั่วงานแล้วคนมันเยอะครับวันนี้คนเยอะมากมันเป็นวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันสุดท้ายนะครับงานมีถึงน่าจะพรุ่งนี้มั้งหรือว่าก็19เนี่ยผมไม่แน่ใจโอ้นี่ครับมาดูสัตว์เลี้ยงแต่ได้ของกินเต็มเลยนะครับนี่ก็เดี๋ยวเราจบกันไปด้วยงูแล้วกันครับสวยมากเลยตัวมันเริ่มเลยนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วเมื่อยนะครับแต่ก็ดีนะครับแอร์เย็นดีก็ใครสนใจเข้ามานะครับแวะมาอยู่อยุธยาพาร์คนะครับขับรถเข้ามาด้านหลังนะครับร้านจอดรถกว้างขวางนะครับสะดวกสบายก็คนเยอะดีครับเดี๋ยวก็เป็นเรื่องที่หน่อยนะครับเดี๋ยวเราคงต้องลากันไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเพลงเข้าเดี๋ยวลิขสิทธิ์มาผ่านกรงแมวอีกครับเป็นแมวฮิมาลายันเดี๋ยวเราก็คงต้องกลับกันก่อนเพราะว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลยครับแล้วก็ฝนจะตกแล้วขอตัวเลยแล้วกันครับลาไปด้วยการเดินออกนอกห้างครับเอาละครับบาย